วัสดีค่ะ Welcome สู่การสอนแต่งหน้าของคัตตี้แล้วนะคะ ก็ไม่ได้แต่งมานานมากอ่ะ3 ปีก็ว่าได้นะคะ ยังไงก็ต้อนรับ Beauty Blogger คนใหม่ด้วยนะคะ เป็นเทคนิคการแต่งหน้าที่ง่ายมากๆนะคะ ซึ่งใครก็ต้องแต่งตามได้ค่ะ ง่ายสุดๆไปดูกันเลยคัตตี้แนะนำว่าให้ใช้เป็นนิ้วก่อนนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยจะได้คอนโทรลได้ง่ายๆค่ะแล้วก็ใช้วิธีแถบนะคะสกินแคร์ต่างๆที่เราลงเนี่ยมันจะได้ไม่เคลื่อนตัวค่ะซึ่งอันนี้ที่คัตตี้ชอบนะคะเพราะว่าสีเนี่ยมันพอดีกับตัวคัตตี้เองแล้วก็มันเหมาะกับที่จะมาทาปกปิดพวกรอยดำต่างๆรอยสิวเนื้อมันพอดีอะค่ะเนื้อมันแบบไม่เหลวไปแล้วก็ไม่แห้งเกินไปนะคะมันครีมมี่กำลังดีค่ะอันนี้แบบรอยเจาะจมูกตอนสาวยุคแบบฮิปฮอปกำลังรุ่งเรืองให้เลือกเป็นคอนซีลเลอร์ที่เนื้อลิควิดนะเวลาเราแบบเกลี่ยหรือว่าเวลาเราแท็บเนี่ยมันจะได้ไม่เป็นคราบแล้วก็แบบไม่แห้งนะคะก็ควรจะใช้เป็นคอนซีลเลอร์คนละตัวกันกับที่เอาไว้ปกปิดรอยนะคะที่ใช้ของตรีนะคะนี่อันนี้ก็จะเนื้อลิควิดมากนะคะก็หมุนออกมาถ้าใครที่ตาคล้ำแบบจัดๆแนะนำให้ลงคอร์เรคเตอร์ที่เป็นสีส้มๆก่อนนะคะจะช่วยให้ดูแบบไม่เทาเป็นสามเหลี่ยมนะทุกคนนี้ตัวคัตตี้เองนะคะจุดที่คัตตี้จะชอบเฉดคือจะเป็นตรงนี้ค่ะช่วงกรอบหน้าผากนะคะเพราะคัตตี้เป็นคนที่มีกรอบหน้าผากที่มีความเหลี่ยมแล้วก็จะทำอย่างนี้ให้มันมีเงาขึ้นเพื่อให้มันดูแบบมนขึ้นดูแฟมินินขึ้นนะคะแล้วก็จะมีตรงนี้นะคะที่จะแบบเฉดนิดนึงค่ะสำหรับใครนะคะที่มีชีคโบนสูงอยู่แล้วนะคะถ้าเรายิ่งไปเฉดตรงนี้เส้นนี้นะคะจะทำให้มันไปเน้นโหนกแก้มของเรามากขึ้นนะคะถ้าแบบว่าคนที่ชอบแต่งสายฝอเขาจะเน้นชอบทำอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากให้หน้าดูละมุนเกาๆนะคะก็ไม่แนะนำให้แบบเฉดตรงนี้ให้มันขึ้นเป็นเส้นนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะดูแบบยิ่งดูเป็นกระดูกโหนกแก้มนะคะมาเขียนคิ้วกันนะคะที่จะชอบใช้แปรงที่หัวฟูๆนิดนึงค่ะเพราะว่าจะได้หัวฟูเหมือนแคตตี้ตอนนี้ เพราะว่าเวลาทานะคะมันจะได้ให้ลายเส้นที่ดูเป็นเส้นฟุ้งๆอะค่ะไม่ดูเป็นแบบเส้นที่คมเกินไปใครที่เป็นคนคิ้วสวยอยู่แล้วนะจะข้ามขั้นตอนนี้แล้วปัดคิ้วอย่างเดียวเลยก็ได้นะคะถือว่าเป็นคนมีบุญมากเลยเพราะที่ว่าขั้นตอนเขียนคิ้วเนี่ยเป็นขั้นตอนที่ยากสุดสำหรับการแต่งหน้าสำหรับคัตตี้เลยนะคะทุกคนกันต่อนะคะเพื่อจัดทรงขนคิ้วค่ะที่จะใช้เป็นมาสคาร่านะคะที่เอาไว้ทาขนตาเลยเพราะว่ามันจะสามารถพยุงคิ้วได้สตรองกว่าการใช้ที่เป็นมาสคาร่าสำหรับขนคิ้วใช้สี E-Tube นะคะทาทั่วเปลือกตาบนเลยค่ะแล้วลากมาห่างตาล่างจนถึงกึ่งกลางของตานะคะใช้ช่องกลางสีชิมเมอร์นะคะทาตรงกลางเปลือกตาบนค่ะหลับตาจะได้วิงวิงและใช้สีนี้นะคะทาที่หัวตาบนและล่างค่ะเทคนิคการเขียนไลเนอร์สำหรับมือใหม่นะคะให้ดึงหางตาขึ้นค่ะแล้ววาดที่หางก่อนนะคะแล้วค่อยเชื่อมกันค่ะค่อยๆเช็คตัวเองจากกระจกด้วยนะคะว่าเส้นเป็นยังไงบ้าง
ปัดมาสคาร่านะคะทัตตี้ชอบของอันนี้ที่สุดเลยค่ะของ Smashbox นะคะมันหนามากเลยแต่ว่ามันล้างออกง่ายค่ะก็นะคะปัดตั้งแต่โคนขึ้นมาปลายนะคะแล้วค่อยๆปัดแยกเป็นช่อๆค่ะเทคนิคทาลิปให้ปากดูจุบุนะคะใช้สีอ่อนนะคะที่เป็นเนื้อเวลเวตแมตต์ค่ะทาทั่วปากและใช้นิ้วนะคะเบรนค่ะให้เกินขอบปากด้านบนนะคะและด้านล่างช่วงกลางค่ะแล้วก็ใช้สีที่เข้มขึ้นมา4ระดับนะคะแต้มตรงที่กลางปากบนปากล่างแล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ยค่ะเกลี่ยให้อยู่แค่แอเรียตรงกลางนะคะสีน่ารักมากเลย